หากบัลลังก์นี้ต้องแลกด้วยเลือดของคนที่ไว้ใจที่สุดข้าก็จะทำเมื่อกบฏวังหลวงจบสิ้นลงอิงเจิ้งในวัย 22 พรรษาไม่ใช่เด็กหนุ่มผู้หวาดกลัวอีกต่อไปแต่คือมหาราชที่ถูกหล่อหลอมด้วยความทรยศนี่คือจุดเปลี่ยนที่เปลี่ยนน้ำใจให้กลายเป็นดาบที่พร้อมบทขยี้แผ่นดินถอดรหัสโดย Timeless Epic สนับสนุนเราได้ที่ปุ่มจอยหรือดูสินค้าแนะนำใต้คลิปแล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของมหากาพย์นี้ไปกับเราครับ EP 33 อิงเจิ้งบาดแผลจากความไว้วางใจและรุ่งอรุณแห่งความเด็ดขาดยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังและเหล่าขุนพลนักบริหารทุกท่านกลับเข้าสู่สมรภูมิแห่งมหากาพย์เลียดกกครับหากท่านเพิ่งเดินฝ่ากองเลือดและเสียงกรีดร้องมาจากความพินาศของกบฏเล่าไอ่ในตอนที่แล้วบัดนี้ขอให้ท่านสูดหายใจเข้าลึกๆและปรับสายตาให้ชินกับความมืดมิดเพราะสิ่งที่เรากำลังจะก้าวเข้าไปสำรวจในวันนี้ไม่ใช่สมรภูมิรบที่มีทหารนับหมื่นเข้าห้ำหั่นกันแต่มันคือสมรภูมิที่ซับซ้อนโหดร้ายและนองเลือดที่สุดในโลกนั่นคือสมรภูมิภายในจิตใจของบุรุษผู้มีนามว่าอิงเจิ้งฝุ่นควันจากการกบฏที่เมืองยงและนครเสียนหยางค่อยๆจางลงไปแล้วเสียงเกือกม้าศึกและเสียงปะทะกันของหอกดาบสงบลงทิ้งไว้เพียงกลิ่นคาวเลือดที่คระคลุ้งลอยปะปนไปกับสายลมหนาวซากศพของทหารกบฏนับพันถูกกวาดล้างและลากออกไปจากลานหน้าพระราชวังรอยเลือดสีแดงฉานที่สาดกระเซ็นติดบนขั้นบันไดหินอ่อนแม้จะถูกเหล่านางกำนันและขันทีตักน้ำมาล้างขัดถูจนสะอาดเพียงใดแต่มันก็ไม่อาจล้างคราบสีแดงที่ฝังรากลึกลงไปในจิตวิญญาณของกษัตริย์หนุ่มวัย 22 พรรษาผู้นี้ได้อีกต่อไปอิงเจิ้งยืนนิ่งอยู่บนระเบียงตำหนักสูงทอดพระเนตรมองลงไปยังลานกว้างที่เพิ่งผ่านการประหารชีวิตอย่างเหี้ยมโหดที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์รัชฉินเล่าไอชายชู้ผู้บังอาจตีตนเสมอเจ้านายถูกตัดสินโทษสูงสุดด้วยการนำรถม้า5 คันมาผูกติดกับแขนขาและคอแล้วควบขับไปคนละทิศคนละทางร่างกายของมันถูกฉีกขาดกระจุยกระจายท่ามกลางสายตาของผู้คนนับหมื่นแต่ทว่าความสะใจจากการได้ชำระแค้นศัตรูกลับไม่ได้ทำให้แววตาของกษัตริย์หนุ่มทอประกายแห่งความสุขเลยแม้แต่น้อยแววตาคู่นั้นกลับว่างเปล่าเย็นเยียบและดำมืดราวกับก้นเหวที่ไร้แสงสว่างสาดส่องถึงท่านผู้ฟังครับลองหลับตาและจินตนาการถึงความรู้สึกของผู้ชายคนนี้ดูสิครับตั้งแต่เกิดมาชีวิตของอิงเจิ้งไม่เคยได้รู้จักคำว่าความปลอดภัยอย่างแท้จริงเลยในวัยเด็กเขาต้องเกิดมาเป็นตัวประกันตัวน้อยๆในแคว้นเจ้าต้องทนรองรับความเกลียดชังและการถูกกลั่นแกล้งสารพัดจากชาวเมืองหานตันต้องวิ่งหนีหัวซุกหัวซุนซ่อนตัวอยู่ใต้ชายคาบ้านของชาวบ้านธรรมดาเพื่อหลบหนีการตามล่าในช่วงเวลาที่มืดมนและหนาวเหน็บที่สุดในชีวิตวัยเยาว์นั้นมีเพียงอ้อมกอดเดียวที่คอยปกป้องเขามีเพียงมือเดียวที่คอยลูบหัวและบอกให้เขาเข้มแข็งนั่นคืออ้อมกอดของนางเจ้าจีผู้เป็นมารดาสำหรับเด็กชายอิงเจิ้งในวันนั้นมารดาคือโลกทั้งใบคือสิ่งเดียวที่ยึดเหนี่ยวจิตใจไม่ให้เขาแตกสลายไปกับความโหดร้ายของยุคสงครามเขาเติบโตมาด้วยความเชื่อที่ฝังหัวว่าไม่ว่าคนทั้งโลกจะเกลียดชังหรือจ้องทำลายเขามากแค่ไหนเขาก็จะยังมีแม่ที่รักและพร้อมจะสละชีวิตเพื่อเขาเสมอแต่วันนี้ภาพจำอันแสนงดงามนั้นได้แตกสลายลงเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยและถูกเหยียบย่ำจนจมดินด้วยฝีมือของคนที่เขารักที่สุดความเจ็บปวดที่บาดลึกที่สุดของอิงเจิ้งไม่ใช่การที่เล่าไอ่คิดจะก่อกบฏแย่งชิงบัลลังก์เพราะในฐานะกษัตริย์แห่งยุคจ้านกัวการถูกปองร้ายหรือถูกลอบสังหารเป็นเรื่องปกติที่เขาต้องเผชิญหน้าอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันแต่สิ่งที่กระชากหัวใจของเขาออกมาขยี้จนแหลกลานคือความจริงที่ว่าผู้หญิงที่ขึ้นชื่อว่าเป็นมารดาบังเกิดเกล้ากลับสมรู้ร่วมคิดหยิบยื่นตราพยัคฆ์เรียกทหารให้กับชายชู้เพื่อนำกองทัพมากุดหัวลูกชายแท้ๆของตัวเองทำไมกันคำถามนี้ดังก้องอยู่ในหัวของกษัตริย์หนุ่มซ้ำแล้วซ้ำเล่าประดุจเสียงฟ้าผ่า
เพียงเพื่อรักษาสถานะของชายบำเรอที่ไร้หัวนอนปลายเท้าเพียงเพื่อปกป้องสายเลือดสกปรกที่เป็นลูกชู้สองคนนั้นนางถึงกับยอมแลกทุกสิ่งทุกอย่างยอมหักหลังลูกชายที่ร่วมเป็นร่วมตายลำบากกัดก้อนเกลือกินมาด้วยกันในแคว้นเจ้าอย่างนั้นหรือความรักของแม่ที่เขาเคยเชื่อมั่นมาตลอดชีวิตแท้จริงแล้วมันพ่ายแพ้ให้กับตัณหาราคะและอำนาจจอมปลอมอย่างนั้นหรือความเจ็บปวดจากการถูกทรยศด้วยสายเลือดมันเจ็บปวดกว่าการถูกศัตรูนับแสนเอาดาบแทงทะลุหัวใจซะอีกครับท่านผู้ฟังและไม่ใช่แค่มารดาเท่านั้นเมื่ออิงเจิ้งหันมองกลับไปหาคนอีกผู้หนึ่งที่เขาเคารพรักประดุจสายเลือดนั่นคือลีปู้เหวยบิดาบุญธรรมผู้ซึ่งเป็นคนอุ้มชูพาเขากับแม่หนีรอดจากแคว้นเจ้าและผลักดันเขาขึ้นสู่บัลลังก์มังกรบุรุษที่เขายอมก้มหัวเรียกขานว่าจงฟู่มาตลอดหลายปีความจริงอันเน่าเฟะก็ปรากฏขึ้นมาอีกว่าลีปู้เหวยนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของหายนะทั้งหมดเป็นลีปู้เหวยที่แอบส่งเล่าไอปลอมตัวเป็นขันทีเข้าไปบำเรอตัณหาให้แม่ของเขาเพียงเพื่อที่ตัวเองจะได้หลุดพ้นจากความวุ่นวายในวังหลังคนที่เขารักที่สุดคนที่เขาไว้ใจที่สุดคนที่เขามอบอำนาจและเกียรติยศให้มากที่สุดกลับกลายเป็นคนที่เอาหอกแหลมคมแทงข้างหลังเขาจนมิดด้ามณวินาทีนั้นเองท่ามกลางความเงียบงันของระเบียงตำหนักสายลมหนาวที่พัดมากระทบใบหน้าได้พัดพาเอาความอ่อนแอความเมตตาและความไร้เดียงสาสุดท้ายของเด็กหนุ่มที่ชื่ออิงเจิ้งปลิวหายไปในอากาศธาตุอย่างถาวรกษัตริย์หนุ่มหลับตาลงนิ่งนานและเมื่อเขาลืมตาขึ้นมาอีกครั้งแววตาคู่นั้นก็ไม่มีร่องรอยของความเป็นมนุษย์ผู้โหยหาความรักอีกต่อไปมันเหลือเพียงแววตาของพญามังกรที่พร้อมจะเผาผลาญทุกสรรพสิ่งหากความรักและความไว้ใจที่มอบให้ไปมันนำมาซึ่งการทรยศหักหลังและการถูกเหยียบย่ำเช่นนั้นตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปข้าจะไม่อนุญาตให้ตัวเองไว้ใจใครบนโลกใบนี้อีกข้าจะตัดขาดจากความผูกพันทั้งปวงข้าจะไม่ขอเป็นลูกของใครไม่ขอเป็นลูกศิษย์ของใครและจะไม่ยอมก้มหัวให้ใครอีกต่อไปหากความเมตตาทำให้พวกเจ้าเหิมเกริมคิดกบฏข้าก็จะใช้ความกลัวเป็นโซ่ตรวนล่ามคอพวกเจ้าเอาไว้ข้าจะสร้างกฎหมายที่เฉียบขาดที่สุดข้าจะลงทันผู้ที่กล้าต่อต้านด้วยความตายที่ทรมานที่สุดเพื่อให้คนทั้งแผ่นดินได้ประจักษ์ว่าอำนาจที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากความรักแต่เกิดจากความหวาดกลัวที่ฝังลึกลงไปในกระดูกดำนี่ไม่ใช่เพียงแค่ชัยชนะเหนือกลุ่มกบฏวังหลวงแต่มันคือรุ่งอรุณแห่งความเด็ดขาดมันคือจุดจบของเด็กหนุ่มผู้อ่อนแอและเป็นจุดเริ่มต้นของทรราชผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์จีนอิงเจิ้งได้ตระหนักรู้อย่างถ่องแท้แล้วว่าบัลลังก์กษัตริย์ไม่ใช่สถานที่สำหรับคนที่มีหัวใจอุ่นๆแต่เป็นยอดเขาภูเขาน้ำแข็งที่ผู้ที่แข็งแกร่งและเยือกเย็นที่สุดเท่านั้นจึงจะคู่ควรหลังจากเหตุการณ์กบฏเล่าไอสิ้นสุดลงการเปลี่ยนแปลงอย่างถอนรากถอนโคนก็เริ่มต้นขึ้นทันทีอิงเจิ้งสั่งเนรเทศพระมารดาเจ้าจีไปกักขังไว้อย่างโดดเดี่ยวที่พระราชวังนอกเมืองตัดขาดความเป็นแม่ลูกอย่างเด็ดขาดสั่งประหารชีวิตลูกชู้ทั้งสองคนของมารดาด้วยการจับใส่กระสอบแล้วทุบตีจนตายอย่างโหดเหี้ยมเพื่อไม่ให้เหลือเสี้ยนหนามและสายเลือดสกปรกมากวนใจและเมื่อมีขุนนางในราชสำนักจำนวน27คนกล้าถวายฎีกาเพื่อขอร้องให้กษัตริย์หนุ่มเห็นแก่ความกตัญญูและอภัยให้พระมารดาอิงเจิ้งก็ตอบแทนความหวังดีเหล่านั้นด้วยการสั่งประหารชีวิตขุนนางทั้ง27คนทิ้งทั้งหมดจับมารูดหนังถลกเนื้อลอกคราบเสียบประจานเรียงรายไว้หน้าวังเพื่อเป็นการประกาศกล้าวว่ากฎของข้าคือสัจธรรมใครกล้าขัดคำสั่งหรือบังอาจเอาคำว่าศีลธรรมมาก้าวก่ายอำนาจรัฐจุดจบของพวกมันก็คือความตายสถานเดียวท่านผู้ฟังครับกลิ่นเลือดของขุนนางทั้ง27คนที่ลอยคลุ้งอยู่หน้าวังคือกลิ่นแห่งยุคสมัยใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นยุคสมัยที่ไม่มีคำว่าปราณี
ยุคสมัยที่การปกครองไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยคุณธรรมแบบขงจื้อแต่ถูกขับเคลื่อนด้วยคมดาบและกฎหมายที่เฉียบขาดอำนาจทั้งหมดในแผ่นดินฉินบัดนี้ได้ถูกดึงกลับมากระชับแน่นอยู่ในพระหัตถ์ของอิงเจิ้งแต่เพียงผู้เดียวแล้วแต่คำถามที่น่าสนใจก็คือเมื่อกษัตริย์หนุ่มได้ตัดสินใจปิดตายหัวใจของตัวเองเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นเครื่องจักรสังหารที่ไร้ความรู้สึกและมองทุกคนรอบตัวเป็นศัตรูที่จ้องจะหักหลังแล้วเขาจะใช้กลยุทธ์อะไรในการจัดการกับเสี้ยนหนามชิ้นใหญ่ที่สุดที่ยังคงหายใจและมีอิทธิพลบารมีล้นฟ้าอยู่ในราชสำนักชายผู้มีนามว่าหลี่ปู่เหวยโปรดติดตามการเชือดเฉือนคมกริบทางการเมืองและการกวาดล้างขั้วอำนาจเก่าแบบถอนรากถอนโคนได้ในพาร์ทถัดไปครับท่านผู้ฟังครับเมื่อมนุษย์เราถูกหักหลังโดยคนที่รักที่สุดสิ่งที่เกิดขึ้นในสมองและจิตวิญญาณไม่ใช่แค่ความโกรธแค้นชั่ววูบแต่มันคือการพังทลายของระบบความเชื่อทั้งหมดที่มีต่อโลกใบนี้สำหรับกษัตริย์หนุ่มนามว่าอิงเจิ้งเหตุการณ์กบฏวังหลวงไม่ได้เป็นเพียงแค่ศึกสงครามที่เขาต้องปราบปรามแต่เล่ห์กลคาวโลกีของนางเจ้าจีและเล่าไอคือคมมีดที่กรีดผ่าและรื้อระบบกลไกทางจิตวิทยาของเขาใหม่ทั้งหมดจนกลายเป็นพิมพ์เขียวแห่งความหวาดระแวงหรือที่ผมอยากจะเรียกว่าทฤษฎีความระแวงที่ฝังรากลึกลงไปในกระดูกดำของเขาและจะกลายเป็นเข็มทิศนำทางชะตากรรมของแผ่นดินจีนนับจากนี้ไปตลอดกาลเรามาลองชำแหละพิมพ์เขียวทางจิตวิญญาณก้อนนี้กันดูครับว่าอะไรคือกลไกที่เปลี่ยนเด็กหนุ่มคนหนึ่งให้กลายเป็นเครื่องจักรระแวงมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบที่สุดในประวัติศาสตร์จุดเริ่มต้นของทฤษฎีนี้เกิดจากสมการทางตรรกะที่เรียบง่ายแต่โหดเหี้ยมที่สุดในใจของอิงเจิ้งสมการนั้นบอกว่าขนาดคนที่ใกล้ชิดที่สุดมีผลประโยชน์ร่วมกันมากที่สุดและควรจะรักข้าที่สุดยังมารดาบังเกิดเกล้ายังพร้อมที่จะเอาชีวิตข้าเพื่อชายชูได้แล้วมนุษย์หน้าไหนบนโลกใบนี้ที่ข้าจะไว้วางใจได้อีกคำตอบในใจของกษัตริย์หนุ่มมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นคือไม่มีเลยไม่มีมนุษย์หน้าไหนบนโลกใบนี้ที่ไว้ใจได้อีกแล้วนับตั้งแต่วินาทีที่ฝุ่นควันกบฏจางลงสายตาของอิงเจิ้งที่มองโลกก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงแววตาที่เคยมีความหวังหรือความผูกพันถูกแทนที่ด้วยระนาบสายตาแบบนักล่าที่คอยจับจ้องรอยปริร้าวของพฤติกรรมมนุษย์รอบพระองค์เต็มไปด้วยขุนนางนับร้อยข้ารับใช้นับพันและนางกำนันนับหมื่นทุกคนต่างคุกเข่าหมอบกราบสรรเสริญเยินยอความปรีชาสามารถของพระองค์ด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือด้วยความจงรักภักดีแต่ในสายตาของอิงเจิ้งที่ถูกขับเคลื่อนด้วยทฤษฎีความระแวงพระองค์ไม่ได้ยินเสียงคำสรรเสริญเหล่านั้นเลยสิ่งที่พระองค์ได้ยินกลับเป็นเสียงกระซิบแห่งการทรยศที่อาจจะซ่อนอยู่หลังรอยยิ้มเหล่านั้นพระองค์เริ่มมองเห็นขุนนางผู้ใหญ่ที่เคยถวายงานอย่างซื่อสัตย์เป็นเหมือนเสือซ่อนเล็บมองเห็นขันทีข้ารับใช้ที่คอยปรนนิบัติพัดวีเป็นเหมือนงูเห่าที่รอจังหวะฉกกัดยามที่ขุนนางกราบทูลข้อเสนอแนะทางการเมืองอิงเจิ้งจะไม่ได้รับฟังด้วยความรู้สึกว่านี่คือความคิดสร้างสรรค์เพื่อแผ่นดินแต่สมองของพระองค์จะเริ่มคำนวณทันทีว่าขุนนางผู้นี้กำลังหาผลประโยชน์อะไรอยู่หลังฎีกาฉบับนี้ใครอยู่เบื้องหลังกลุ่มอำนาจของมันและมันกำลังวางแผนที่จะล้มล้างบัลลังก์ของข้าในอนาคตหรือไม่นี่คือสิ่งที่ในจิตวิทยาปัจจุบันเรียกว่าอาการระแวงขั้นรุนแรงแต่สำหรับชายผู้กุมชะตากรรมของรัฐฉินอาการระแวงนี้ไม่ใช่ความบ้าคลั่งหรือโรคจิตเภทแต่มันคือระบบรักษาความปลอดภัยขั้นสูงสุดที่เขาจำเป็นต้องสร้างขึ้นมาเพื่อเอาชีวิตรอดในสมรภูมิแห่งอำนาจหากเราย้อนกลับไปมองสภาพแวดล้อมรอบตัวของอิงเจิ้งในเวลานั้นเราจะเข้าใจทันทีว่าทำไมทฤษฎีความระแวงถึงทำงานได้อย่างทรงพลังนักวังหลวงแห่งนครเสียนหยางไม่ได้เป็นเพียงแค่ที่ประทับอันหรูหราแต่มันคือเขาวงกตที่เต็มไปด้วยกับดักและแผนซ่อนเงื่อน
ทุกย่างก้าวของกษัตริย์หนุ่มคือการเดินบนเส้นได้ที่ขึงอยู่เหนือเหวนรกที่พร้อมจะขาดลงได้ทุกเมื่อขั้วอำนาจเก่าของหลี่ปู้เหวยยังคงแผ่กิ่งก้านสาขาฝังรากลึกอยู่ในทุกองคาพยพของราชสำนักบรรดาขุนนางสายเลือดราชวงศ์ฉินดั้งเดิมก็คอยจ้องมองด้วยความริษยาและระแวดระวังว่ากษัตริย์หนุ่มจะลิดรอนผลประโยชน์ของตนเมื่อไหร่ส่วนสายลับและจารชนจากอีก6แคว้นก็แฝงตัวอยู่ทุกหัวระแหงเพื่อรอจังหวะปั่นป่วนภายในในโลกที่ทุกคนพร้อมจะฆ่าคุณเพื่อผลประโยชน์ทฤษฎีความระแวงของอิงเจิ้งจึงเปลี่ยนจากความกลัวให้กลายเป็นเครื่องมือเชิงรุกพระองค์เริ่มพัฒนาระบบสังเกตการณ์ที่เฉียบคมและเลือดเย็นพระองค์จะทรงประทับอยู่นิ่งๆบนบัลลังก์ปล่อยให้ขุนนางถกเถียงกันในท้องพระโรงโดยที่พระองค์ไม่ตรัสสิ่งใดเลยเป็นชั่วโมงแววตาเย็นชาคู่นั้นจะคอยจับจ้องไปที่ดวงตาน้ำเสียงและการขยับร่างกายของขุนนางแต่ละคนพระองค์เรียนรู้ที่จะอ่านภาษากายของความกลัวอ่านรอยยิ้มที่เสแสร้งและแยกแยะระหว่างความซื่อสัตย์ที่แท้จริงกับความประจบสอพรอที่ซ่อนมีดโกนไว้ข้างหลังความน่ากลัวของทฤษฎีความระแวงในรูปแบบของอิงเจิ้งคือมันไม่มีพื้นที่ตรงกลางสำหรับคำว่าผิดพลาดโดยไม่ได้ตั้งใจหรือความเท่าไม่ถึงการในโลกของพระองค์มนุษย์ทุกคนมีความผิดติดตัวมาตั้งแต่เกิดและหน้าที่ของพระองค์คือการจับตาดูว่าความผิดนั้นจะปะทุออกมาเมื่อไหร่การที่ขุนนางคนหนึ่งมาเข้าประชุมสายหรือแสดงท่าทีอึกอักยามถูกตั้งคำถามในอดีตอาจมองว่าเป็นเรื่องของความเหนื่อยล้าแต่ในระบบความคิดใหม่ของอินเจิ้งสิ่งเหล่านี้คือสัญญาณเตือนภัยของแผนการกบฏที่ต้องถูกสืบสวนและกวาดล้างล่วงหน้าทันทีเมื่อระบบความไว้ใจในตัวมนุษย์ถูกทำลายลงอย่างสิ้นเชิงแล้วอินเจิ้งจะใช้สิ่งใดค้ำยันอำนาจของพระองค์ในการปกครองแผ่นดินอันกว้างใหญ่นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์จีนครับท่านผู้ฟังเมื่ออิงเจิ้งค้นพบว่ามนุษย์เปลี่ยนใจได้ทุกวันความซื่อสัตย์เป็นสิ่งกลับกรอกและความรักเป็นเรื่องหลอกลวงสิ่งเดียวในโลกนี้ที่มั่นคงเที่ยงตรงและไม่เคยโกหกใครคือระบบและกฎหมายนี่คือวินาทีที่จิตวิทยาความระแวงส่วนตนของอิงเจิ้งเดินทางมาบรรจบกับลัทธิฟาเจียหรือลัทธินิติธรรมนิติรัฐอย่างสมบูรณ์แบบพระองค์ทรงตระหนักว่าหากต้องการควบคุมมนุษย์ที่เต็มไปด้วยความโลภและความทรยศพระองค์ต้องไม่ปกครองด้วยพระคุณแต่ต้องปกครองด้วยพระเดชพระองค์ต้องสร้างกติกาที่ไร้หัวใจขึ้นมาควบคุมฟันเฟืองทุกชิ้นในสังคมกฎหมายต้องมีความเฉียบขาดชัดเจนและมีบทลงโทษที่รุนแรงจนไม่มีมนุษย์หน้าไหนกล้าแม้แต่จะคิดฝ่าฝืนในพิมพ์เขียวแห่งความระแวงนี้ความกลัวได้กลายเป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อนรัฐฉินทหารจะออกรบอย่างถวายหัวไม่ใช่เพราะรักกษัตริย์แต่เพราะกลัวโทษประหารหากถอยทัพและละโมบในรางวัลหากตัดหัวศัตรูได้ขุนนางจะทำงานอย่างซื่อสัตย์ไม่ใช่เพราะมีคุณธรรมแต่เพราะกลัวว่าหากทุจริตแม้เพียงเหรียญเดียวตระกูลของตนทั้งหมดจะต้องถูกขุดรากถอนโคนและประหาร7ชั่วโคตรระบบนี้ทำให้กลไกของแคว้นฉินทำงานได้อย่างแม่นยำประดุจนาฬิกากลไกโบราณทุกคนทำหน้าที่ของตนเองอย่างเคร่งครัดภายใต้เงาภาพของความตายที่จ้องมองอยู่หลังคอเสื้อตลอดเวลาท่านผู้ฟังครับลองคิดดูเถิดว่าการต้องใช้ชีวิตอยู่บนจุดสูงสุดของอำนาจท่ามกลางความหวาดระแวงที่ไม่มีวันดับมอดมันจะโดดเดี่ยวและหนาวเหน็บเพียงใดทุกคืนที่อิงเจิ้งเอนพระวรกายลงบรรทมพระองค์ไม่เคยรู้เลยว่าทหารยามที่ยืนเฝ้าหน้าห้องประทับจะแปรพักตอนไหนอาหารทุกจานที่ถูกยกมาเสวยต้องผ่านการทดสอบพิษครั้งแล้วครั้งเล่าทุกฝีก้าวในยามค่ำคืนคือกษัตริย์หนุ่มที่ต้องนอนกุมด้ามกระบี่ไว้ในมือตลอดเวลาความสุขสบายแบบปุถุชนทั่วไปได้ถูกริบไปจากชีวิตของเขาอย่างไม่มีวันกลับเหลือไว้เพียงผู้นำสูงสุดที่ต้องแบกรับความตึงเครียดระดับวิกฤตอยู่ทุกวินาทีแต่นี่แหละคือราคาที่ต้องจ่ายสำหรับการเป็นผู้ชนะในเกมแห่งอำนาจบาดแผลจากความไว้วางใจในอดีตได้หล่อหลอมให้อิงเจิ้งกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่แกร่งกล้าเกินกว่าที่มนุษย์ธรรมดาจะเป็นได้พระองค์ได้ก้าวข้ามผ่านความอ่อนแอของอารมณ์ความรู้สึกและเริ่มมองแผ่นดินจงหยวนทั้งหมดเป็นกระดานหมากรุกขนาดใหญ่ที่พระองค์เป็นผู้ควบคุมแต่เพียงผู้เดียวท
ทฤษฎีความระแวงนี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่การระแวงคนในวังหลังหรือขุนนางในราชสำนักเท่านั้น แต่มันได้ขยายสเกลกลายเป็นความระแวงในระดับยุทธศาสตร์ต่างประเทศ พระองค์เริ่มมองแว่นแคว้นรอบข้างทั้ง6แคว้นด้วยสายตาที่ไม่ไว้วางใจอย่างรุนแรง ทุกสนธิสัญญาทางไมตรี ทุกคำมั่นสัญญาจากกษัตริย์แคว้นอื่น เป็นเพียงแค่เศษกระดาษที่รอวันฉีกทิ้ง ในความคิดของอิงเจิ้งตราบใดที่6แคว้นนั้นยังคงมีกองทัพและมีเอกราช ตราบนั้นพวกมันก็คือภัยคุกคามที่พร้อมจะยกทัพมาบดขยี้แคว้นฉินได้ทุกเมื่อ วิธีเดียวที่จะทำให้พระองค์ปลอดภัยอย่างแท้จริงไม่ใช่การสร้างพันธมิตรแต่คือการทำลายล้างและกลืนกินพวกมันให้หมดสิ้นไปจากแผนที่โลกนี่คือจุดเริ่มของมหาสงครามพิชิตแผ่นดินจีนที่กำลังจะปะทุขึ้นความหวาดระแวงส่วนตัวของชายคนหนึ่งได้กลายเป็นพลังขับเคลื่อนกองทัพม้าเหล็กนับล้านให้เคลื่อนพลออกไปบดขยี้แว่นแคว้นรอบข้างบาดแผลในใจของเด็กหนุ่มวัย22พรรษากำลังจะถูกขยายผลกลายเป็นเพลิงสงครามที่จะแผดเผาและล้างระบบระเบียบโลกโบราณจนราบคาบแต่ก่อนที่กองทัพม้าเหล็กของแคว้นฉินจะเคลื่อนพ้นพรมแดนออกไปลุยศึกภายนอกอิงเจิ้งรู้ดีว่าพิมพ์เขียวแห่งความระแวงของพระองค์ยังมีจุดบอดชิ้นใหญ่ที่ต้องจัดการจุดบอดที่ชื่อว่าหลี่ปู้เหวยบุรุษผู้เป็นทั้งพ่อบุญธรรมและเป็นเงาร้ายที่ทอดตัวบังบัลลังก์ของพระองค์มานานนับทศวรรษพระองค์จะจัดการกับชายผู้มีบารมีล้นฟ้าและกุมเครือข่ายอำนาจเก่าทั้งหมดในรัฐฉินคนนี้อย่างไรโดยที่ตัวพระองค์เองไม่ต้องตกเป็นเป้าสายตาของความกตัญญูจากคนทั้งแผ่นดินเตรียมตัวพบกับการเฉือนคมทางการเมืองที่ดุเดือดและลึกซึ้งที่สุดเมื่อศิษย์เอกที่ชื่ออิงเจิ้งกำลังจะงัดสารพัดกลยุทธ์ที่เรียนมาจากอาจารย์เพื่อกลับมาปลิดชีพตัวอาจารย์เองอย่างเลือดเย็นที่สุดในพาร์ทต่อไปครับท่านผู้ฟังครับหลังจากที่เราได้ดำดิ่งลงไปสำรวจทฤษฎีความระแวงที่ฝังรากลึกในจิตใจของมหาราชหนุ่มในพาร์ทที่แล้วบัดนี้สายตาอันเยือกเย็นประดุจพญามังกรของอิงเจิ้งกำลังกวาดมองข้ามซากศพของกลุ่มกบฏเล่าไอข้ามผ่านความเน่าเฟะของวังหลังและพุ่งเป้าตรงไปยังเงาทมึนที่ใหญ่ที่สุดซึ่งทอดทับบัลลังก์ของพระองค์มาอย่างยาวนานกว่า10 ปีเงาทมึนนั้นมีชื่อว่าหลี่ปู้เหวยชายผู้กุมตำแหน่งอัครมหาเสนาบดีแห่งแคว้นฉินชายผู้มีอำนาจบารมีล้นฟ้าเหนือผู้คนนับล้านและที่สำคัญที่สุดชายผู้ที่อิงเจิ้งต้องก้มหัวเรียกขานด้วยความเคารพสูงสุดว่าจงฟู่หรือบิดาบุญธรรมมาตั้งแต่ยังเป็นเพียงเด็กน้อยไร้เดียงสาในสมรภูมิการเมืองที่ไร้เสียงดาบครั้งนี้มันไม่ใช่การสู้รบระหว่างศัตรูคู่อาฆาตที่เกลียดชังกันมาแต่ชาติปางก่อนแต่มันคือการห้ำหั่นกันระหว่างผู้สร้างกับผลงานชิ้นเอกมันคือการเชือดเฉือนกันระหว่างพ่อบุญธรรมผู้ทรงอิทธิพลกับลูกเลี้ยงที่บัดนี้ได้กลายร่างเป็นอสุรกายแห่งอำนาจอย่างสมบูรณ์แบบเพื่อที่จะเข้าใจความร้าวฉานที่ลึกล้ำระดับโมเลกุลในครั้งนี้เราต้องย้อนกลับไปมองความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่ในอดีตเสียก่อนครับสำหรับอิงเจิ้งในวัยเด็กหลี่ปู้เหวยไม่ใช่แค่ขุนนางแต่คือพระเจ้าผู้ประทานชีวิตใหม่ในวันที่เขาและมารดาต้องทนทุกข์ทรมานเป็นตัวประกันที่รอความตายอยู่ในแขวงเจ้ามีเพียงมหาเศรษฐีตระกูลหลี่ผู้นี้ที่ยื่นมือเข้ามาโอบอุ้มใช้ทรัพย์สมบัติมหาศาลปูทางด้วยทองคำพลิกชะตากรรมของเด็กชายผู้ถูกทอดทิ้งให้ก้าวขึ้นสู่บัลลังก์กษัตริย์แห่งแคว้นมหาอำนาจอันดับหนึ่งของโลกหลี่ปู้เหวยคือคนที่สอนให้อิงเจิ้งรู้จักการอ่านคนสอนให้รู้จักศิลปะการปกครองและเป็นเสาหลักที่ค้ำยันราชบัลลังก์ในช่วงที่กษัตริย์ยังทรงพระเยาว์ความสัมพันธ์ของพวกเขาเคยผูกพันกันแน่นแฟ้นเสียจนคนทั้งแผ่นดินต่างลือกันให้แซดว่าหรือแท้จริงแล้วอิงเจิ้งก็คือสายเลือดเนื้อเชื้อไขที่แท้จริงของหลี่ปู้เหวยเองแต่ท่านผู้ฟังครับอำนาจไม่เคยมีพื้นที่ว่างให้กับความกตัญญูเมื่อเหตุการณ์กบฏเล่าไอปะทุขึ้นและจบลงด้วยการนองเลือด
ม่านหมอกแห่งความหลงผิดที่เคยบดบังสายตาของอิงเจิ้งก็ถูกฉีกขาดกระจุยกระจายในกระบวนการสืบสวนกวาดล้างกบฏความจริงอันน่าสะอิดสะเอียนได้เปิดเผยออกมาว่าเล่าไอ่ชายจรจัดผู้มีพรสวรรค์พิสดารไม่ได้ลักลอบเข้ามาในวังหลังด้วยความบังเอิญแต่มันคือหมากทางการเมืองที่ถูกคัดสรรและส่งเข้ามาโดยตรงจากจวนของอัครมหาเสนาบดีหลี่ปู้เหวยวินาทีที่อิงเจิ้งได้รับรายงานฉบับนี้โลกทั้งใบของพระองค์พังทลายลงเป็นครั้งที่สองความรู้สึกเคารพเทิดทูนที่มีต่อจงฟู่มันลายหายไปในพริบตาถูกแทนที่ด้วยความรังเกียจและขยะแขยงอย่างหาที่สุดไม่ได้ทำไมหลี่ปู้เหวยถึงทำเช่นนี้ในสายตาของอิงเจิ้งคำตอบมันชัดเจนและเจ็บปวดที่สุดครับเพราะหลี่ปู้เหวยต้องการจะตัดความสัมพันธ์ฉันชู้สาวกับพระพันปีหลวงเจ้าจีเพื่อรักษาภาพลักษณ์และอำนาจทางการเมืองของตนเองเขาจึงเลือกที่จะโยนของเล่นชิ้นใหม่ไปให้มารดาของพระองค์เพื่อใช้กามารมณ์เป็นเครื่องมือปิดปากและเบี่ยงเบนความสนใจการกระทำเช่นนี้สำหรับกษัตริย์ผู้กุมชะตาฟ้าดินมันคือการหยามเกียรติที่ร้ายแรงที่สุดมันแปลว่าในสายตาของอดีตพ่อค้าใหญ่ตระกูลหลี่ราชวงศ์ฉินมารดาของกษัตริย์และตัวกษัตริย์เองไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดที่ต้องเคารพเทิดทูนแต่เป็นเพียงสินค้าเป็นเพียงสินทรัพย์ทางการลงทุนที่เขาสามารถจับโยนจับย้ายหรือบริหารจัดการอย่างไรก็ได้ตามใจชอบเล่าไอ่เป็นเพียงแค่ปลายเหตุเป็นเพียงสุนัขบ้าที่กัดเจ้าของแต่ต้นตอของเชื้อร้ายต้นตอแห่งความวุ่นวายและรอยด่างพร้อยทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับราชวงศ์ฉินปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันมาจากชายที่ชื่อหลี่ปู้เหวย หากเป็นกษัตริย์องค์อื่นที่ถูกอารมณ์โกรธแค้นเข้าครอบงำทันทีที่ทราบความจริงคงจะสั่งทหารองครักษ์บุกไปลากคอหลี่ปู้เหวยมาตัดหัวเสียบประจานที่ลานหน้าวังไปแล้วแต่ความน่ากลัวของอิงเจิ้งในวัย 22 พรรษาคือความสามารถในการกดทับความแค้นที่เดือดพล่านให้กลายเป็นน้ำแข็งที่เย็นเยียดที่สุดพระองค์รู้ดีว่าหลี่ปู้เหวยไม่ใช่เหล้าไอเหล้าไอเป็นเพียงต้นไม้มีพิษที่เพิ่งงอกงามไม่มีรากฐานที่ลึกซึ้งการถอนรากถอนโคนจึงทำได้ด้วยกำลังทหารแต่หลี่ปู้เหวยคือต้นไทรยักษ์ที่แผ่กิ่งก้านสาขาปกคลุมราชสำนักฉินมานานกว่า10 ปีคุณนางฝ่ายบุญและบู๊เกินครึ่งล้วนเป็นคนของหลี่ปู้เหวยหรือเคยได้รับความเมตตาจากหลี่ปู้เหวยมาก่อนบัณฑิตนับพันคนพำนักอยู่ในจวนของเขาแขกเรือจะทั่วทุกสารทิศพร้อมจะตายแทนเขาหากอิงเจิ้งหุนหันพลันแล่นสั่งประหารอัครมหาเสนาบดีผู้มีบารมีล้นฟ้าโดยที่แผลจากกบฏเล่าไอ่ยังไม่ทันหายสนิทสิ่งที่จะตามมาไม่ใช่ความสงบแต่คือสงครามกลางเมืองที่จะฉีกแคว้นฉินออกเป็นชิ้นๆอย่างแน่นอนยิ่งไปกว่านั้นในมิติของสังคมยุคจ้านกัวที่ให้ความสำคัญกับหลักคุณธรรมและความกตัญญูการที่กษัตริย์สั่งประหารผู้มีพระคุณที่ชุบเลี้ยงตนเองมาตั้งแต่เด็กและเป็นผู้อุ้มชูให้ขึ้นครองราชย์จะทำให้กษัตริย์ผู้นั้นถูกตราหน้าจากคนทั้งแผ่นดินว่าเป็นทรราชผู้อกตัญญูซึ่งเป็นตราบาปที่จะทำลายความชอบธรรมในการรวมแผ่นดินจีนไปจนหมดสิ้นดังนั้นอิงเจิ้งจึงต้องใช้ยุทธวิธีที่ลึกล้ำและทรมานจิตใจที่สุดนั่นคือยุทธวิธีการตีตัวออกห่างหรือการเชื่อดเฉือนด้วยความเย็นชาท่านผู้ฟังลองจินตนาการถึงบรรยากาศในท้องพระโรงแคว้นฉินหลังจากเหตุการณ์กบฏเล่าไอ่อยู่สิครับมันคือสมรภูมิแห่งความเงียบที่น่าอึดอัดจนแทบหายใจไม่ออกหลี่ปู้เหวยยังคงก้าวเข้ามาในท้องพระโรงด้วยชุดขุนนางเต็มยศยังคงยืนอยู่ในตำแหน่งสูงสุดของขุนนางทั้งปวงแต่สิ่งที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปคือสายตาของคนที่นั่งอยู่บนบัลลังก์มังกรในอดีตอิงเจิ้งมักจะเอ่ยปากถามความเห็นของหลี่ปู้เหวยก่อนเสมอไม่ว่าจะมีฎีกาเรื่องใดพระองค์จะตรัสด้วยน้ำเสียงนอบน้อมว่าจงฟู่มีความเห็นประการใดแต่มาบัดนี้คำว่าจงฟู่ได้อันตรธานหายไปจากริมฝีปากของกษัตริย์หนุ่มอย่างถาวรพระองค์เรียกหลี่ปู้เหวยด้วยตำแหน่งทางราชการที่ห่างเหินและที่เจ็บปวดที่สุดคือพระองค์เริ่มเพิกเฉยต่อข้อเสนอแนะของเขาเมื่อหลี่ปู้เหวยถวายรายงานหรือเสนอแผนงาน
อิงเจิ้งจะเพียงแค่พยักหน้ารับอย่างเสียไม่ได้ไม่มีการสานต่อไม่มีการชื่นชมและหลายครั้งที่พระองค์จงใจข้ามหน้าข้ามตาอัครมหาเสนาบดีไปถามความเห็นจากขุนนางระดับล่างแทนนี่คือสุดยอดสงครามจิตวิทยาครับการลงโทษมนุษย์ที่เสพติดอำนาจและบารมีมาทั้งชีวิตไม่ใช่การด่าทอหรือทุบตีแต่คือการทำให้เขารู้สึกไร้ตัวตนการปล่อยให้เขายืนอยู่บนจุดสูงสุดแต่กลับไม่มีใครเหลียวแลมันคือความทรมานที่กัดกินหัวใจยิ่งกว่ายาพิษหลี่ปู่เหว่ยผู้เคยชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้บัดนี้ต้องยืนตัวสั่นเทาอยู่กลางท้องพระโรงสัมผัสได้ถึงรังสีอำมหิตที่แผ่ซ่านลงมาจากบัลลังก์เขารู้ตัวแล้วว่าเด็กน้อยที่เขาเคยจูงมือเดินหนีตายในวันนั้นบัดนี้ได้กลายเป็นพญามังกรที่กางกรงเล็บพร้อมจะขย่ำคอเขาแล้วนอกจากการใช้ความเงียบเป็นอาวุธแล้วอิงเจิ้งยังเริ่มลงมือรื้อถอนเครือข่ายอำนาจของหลี่ปู่เหว่ยอย่างแยบยลพระองค์ไม่ใช้วิธีปลดคนของหลี่ปู่เหว่ยออกโดยตรงเพราะจะดูเป็นการคุกคามจนเกินไปแต่พระองค์ใช้วิธีแช่แข็งพวกเขาขุนนางที่เป็นสายตรงของตระกูลหลี่จะไม่ได้รับการเลื่อนขั้นไม่ได้รับมอบหมายภารกิจสำคัญในขณะเดียวกันอิงเจิ้งก็เริ่มดึงตัวขุนนางรุ่นใหม่ที่มีฝีมือแต่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับขั้วอำนาจเก่าขึ้นมาดำรงตำแหน่งใกล้ชิดพระองค์และหนึ่งในขุนนางรุ่นใหม่ที่กำลังถูกจับตามองอย่างเงียบๆชายผู้มีแววตาซ่อนเร้นความทะเยอทะยานและมีมันสมองที่เฉียบขาดระดับอัจฉริยะชายผู้ที่กำลังจะก้าวขึ้นมาทดแทนและเหยียบย่ำซากศพทางการเมืองของหลี่ปู่เหว่ยชายผู้นั้นมีนามว่าหลี่ซื่อการตีตัวออกห่างของอิงเจิ้งเป็นการส่งสัญญาณทางการเมืองที่รุนแรงที่สุดไปทั่วทั้งราชสำนักบรรดาขุนนางที่เคยประจบสอพลอและวิ่งเข้าออกจวนของหลี่ปู่เหว่ยเป็นว่าเล่นเริ่มสัมผัสได้ถึงทิศทางลมที่เปลี่ยนไปพวกเขาเริ่มถอยห่างหลบหน้าและเลี่ยงที่จะเสวนาด้วยจวนอัครมหาเสนาบดีที่เคยคลาคล่ำไปด้วยผู้คนบัดนี้เริ่มเงียบเหงาและอ้างว้างราวกับป่าช้าหลี่ปู่เหว่ยจิ้งจอกเท่าผู้ผ่านร้อนผ่านหนาวทางการเมืองมาอย่างโชคโชนย่อมรู้ดีว่านี่คือสัญญาณเตือนภัยขั้นสูงสุดเขาพยายามดิ้นรนเฮือกสุดท้ายพยายามแสดงความจงรักภักดีพยายามใช้ผลงานในอดีตมาเป็นเกราะกำบังแต่เขาก็รู้ดีอยู่เต็มอกว่ามันสายเกินไปแล้วบาดแผลที่เล่าไอทิ้งไว้มันลึกเกินกว่าที่ความดีความชอบใดๆจะลบล้างได้ในสายตาของอิงเจิ้งหลี่ปู่เหว่ยไม่ใช่ผู้มีพระคุณอีกต่อไปแต่เป็นสัญลักษณ์ของความอ่อนแอในอดีตเป็นภาพสะท้อนของการที่กษัตริย์ต้องตกอยู่ใต้อำนาจของผู้อื่นและเป็นตราบาปที่คอยย้ำเตือนถึงความอัปยศของพระมารดาตราบใดที่หลี่ปู่เหว่ยยังคงยืนหายใจอยู่ในนครเสียนหยางตราบนั้นอิงเจิ้งก็จะไม่สามารถเป็นกษัตริย์ที่กุมอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดได้อย่างแท้จริงการกวาดล้างครั้งใหญ่จึงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้มันไม่ใช่แค่การชำระแค้นส่วนตัวแต่มันคือความจำเป็นทางยุทธศาสตร์ของการสร้างรักรวมศูนย์ท่านผู้ฟังครับรอยต่อแห่งประวัติศาสตร์กำลังจะมาถึงจุดแตกหักเมื่อความระแวงของกษัตริย์หนุ่มพุ่งทะลุขีดจำกัดและเมื่ออดีตพ่อค้าผู้ยิ่งใหญ่ต้องเผชิญหน้ากับการตัดสินใจที่ยากลำบากที่สุดในชีวิตการปะทะกันระหว่างอำนาจเก่าและอำนาจใหม่กำลังจะปะทุขึ้นในรูปแบบที่ไม่มีใครคาดคิดหลี่ปู่เหว่ยจะยอมก้มหัวรับชะตากรรมแต่โดยดีหรือจะงัดหมากตาบอดขึ้นมาสู้กลับและอิงเจิ้งจะใช้ข้ออ้างใดในการลงดาบประหารผู้มีพระคุณโดยไม่ให้แผ่นดินคอรหาเตรียมตัวก้าวเข้าสู่บทอวสานของบุรุษผู้ทรงอิทธิพลที่สุดแห่งยุคและเป็นจุดเริ่มต้นของกุนซือสายดาร์กที่จะพลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์จีนไปตลอดกาลการเปลี่ยนผ่านยุคสมัยที่อาบย้อมไปด้วยน้ำตาและข่าวเลือดรอท่านอยู่ใน EP ถัดไปครับท่านผู้ฟังครับเรากำลังเดินทางเข้าสู่แก่นกลางที่มืดมิดและลึกซึ้งที่สุดในจิตวิญญาณของบุรุษผู้พลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์โลกหลังจากที่กษัตริย์หนุ่มอิงเจิ้งได้ผ่านพ้นฝันร้ายของการทรยศในวังหลัง
และได้ทำการเชือดเฉือนตัดขาดสายใยความผูกพันกับหลี่ปู่เหวยผู้เป็นบิดาบุญธรรมไปแล้ว บัดนี้พระองค์ทรงประทับอยู่อย่างโดดเดี่ยวบนจุดสูงสุดของอำนาจแต่ความโดดเดี่ยวนั้นไม่ใช่จุดจบครับแต่มันคือจุดเริ่มต้นของกระบวนการที่ผมอยากจะเรียกว่าการจัดระเบียบความคิดใหม่หรือ mental reconstruction ซึ่งเป็นกระบวนการทางจิตวิทยาที่เจ็บปวดโหดร้ายแต่จำเป็นที่สุดสำหรับการให้กำเนิดมหาราชผู้ยิ่งใหญ่ลองหลับตาและจินตนาการถึงน้ำหนักที่กดทับลงมาบนบ่าของชายหนุ่มวัย 22 พรรษาผู้นี้ดูสิครับเบื้องหน้าของพระองค์คือแผ่นดินแคว้นฉินอันกว้างใหญ่ไพศาลคือประชากรนับล้านชีวิตที่รอคอยการตัดสินใจคือกองทัพม้าเหล็กนับแสนนายที่หิวกระหายชัยชนะและคือสายตาของ6แคว้นมหาอำนาจที่จ้องมองมาตรวัดความอ่อนแอเพื่อรอจังหวะรุมขย่ำการแบกรับชะตากรรมของคนทั้งแผ่นดินในยุคที่ไฟสงครามลุกโชนอยู่ทุกหัวระแหงนั้นหนักหนาสาหัสอยู่แล้วแต่สิ่งที่ทำให้อิงเจิ้งต้องเผชิญกับวิกฤตทางจิตใจขั้นสูงสุดคือพระองค์จะแบกรับแผ่นดินนี้ได้อย่างไรในเมื่อพระองค์ไม่สามารถหาคนที่ไว้ใจได้แม้แต่คนเดียวในอดีตกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่มักจะปกครองแผ่นดินด้วยการสร้างเครือข่ายแห่งความจงรักภักดีพวกเขาจะรายล้อมตัวเองด้วยขุนนางตงฉินมีแม่ทัพคู่ใจที่ร่วมเป็นร่วมตายมีพระญาติวงศ์ที่คอยเป็นเกราะกำบังและใช้ความรักความเมตตาเป็นกาวใจในการหลอมรวมผู้คนตามหลักปรัชญาของขงจื้อแต่สำหรับอิงเจิ้งกาวใจเหล่านั้นมันเสื่อมสภาพไปหมดแล้วครับความรักหรือมันเพิ่งจะนำพามารดาของพระองค์ไปสู่การสมรู้ร่วมคิดก่อกบฏความกตัญญูหรือมันเพิ่งจะถูกอดีตผู้มีพระคุณอย่างหลี่ปู่เหวยนำมาใช้เป็นเครื่องมือเพื่อรักษาอำนาจและผลประโยชน์ส่วนตัวความซื่อสัตย์หรือมันก็เป็นเพียงหน้ากากที่ขุนนางสวมใส่เพื่อรอวันแทงข้างหลังเมื่อพระองค์เพลียงพล้ำเมื่อฐานรากของความเชื่อมั่นในตัวมนุษย์ถูกทำลายจนป่นปี้อิงเจิ้งจึงต้องทำการรื้อถอนโครงสร้างความคิดเดิมทิ้งทั้งหมดพระองค์ทรงทุบทำลายวิหารแห่งความเมตตาในจิตใจของตนเองจนราบเป็นหน้ากรองและเริ่มก่ออิฐสร้างป้อมปราการแห่งใหม่ขึ้นมาแทนที่ป้อมปราการที่มีชื่อว่าความหวาดกลัวท่านผู้ฟังครับนี่คือวิวัฒนาการทางจิตวิทยาของผู้นำที่น่าทึ่งที่สุดอิงเจิ้งตระหนักรู้แจ้งแล้วว่าธรรมชาติของมนุษย์นั้นขับเคลื่อนด้วยกิเลสตัณหาและความเห็นแก่ตัวการพยายามทำตัวเป็นกษัตริย์ผู้ทรงธรรมเพื่อให้คนมารักเป็นเรื่องที่เปราะบางและเพ้อฝันเกินไปสำหรับยุคจ้านกัวที่ปลาใหญ่กินปลาเล็กเพราะความรักเป็นอารมณ์ที่ผันผวนวันนี้รักพรุ่งนี้เกลียดวันนี้ซื่อสัตย์พรุ่งนี้ทรยศแต่มีสิ่งหนึ่งที่ฝังรากลึกอยู่ใน DNA ของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลกเป็นสัญชาตญาณดิบที่ไม่เคยหลอกลวงและไม่มีวันแปรเปลี่ยนสิ่งนั้นคือสัญชาตญาณการเอาชีวิตรอดหรือความกลัวตายอิงเจิ้งจึงตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวที่จะใช้ความกลัวเป็นเครื่องมือหลักในการจัดระเบียบรัฐของพระองค์พระองค์ไม่ได้ต้องการให้ขุนนางหรือประชาชนมารักพระองค์อีกต่อไปแต่พระองค์ต้องการให้พวกเขาหวาดกลัวพระองค์จนตัวสั่นเทาหวาดกลัวจนไม่กล้าแม้แต่จะคิดทรยศหวาดกลัวจนต้องก้มหน้าทำตามคำสั่งอย่างเคร่งครัดประดุจเครื่องจักรที่ไร้ชีวิตแต่ช้าก่อนครับท่านผู้ฟังความกลัวที่อิงเจิ้งสร้างขึ้นไม่ใช่ความบ้าคลั่งแบบทรราชที่เมามายในอำนาจไม่ใช่การสั่งตัดหัวคนแบบสุ่มสี่สุ่มห้าเพียงเพราะอารมณ์หงุดหงิดหากเป็นเช่นนั้นแคว้นฉินคงล่มสลายไปนานแล้วความน่ากลัวอย่างแท้จริงของอิงเจิ้งคือการที่พระองค์เปลี่ยนความกลัวให้กลายเป็นระบบพระองค์นำแนวคิดของปรัชญาฟาเจียหรือสำนักนิติธรรมนิติรัฐที่ซางยางเคยปูรากฐานไว้ในอดีตมายกระดับและปรับใช้ให้กลายเป็นกลไกที่สมบูรณ์แบบและไร้ช่องโหว่ที่สุดการจัดระเบียบความคิดของอิงเจิ้งสะท้อนออกมาผ่านการออกแบบโครงสร้างแห่งอำนาจรัฐพระองค์ทรงบัญญัติกฎหมายที่ละเอียดรัดกุมและมีบทลงโทษที่เฉียบขาดรุนแรงถึงขีดสุดกฎหมายของแคว้นฉินในยุคนั้นครอบคลุมทุกมิติของการใช้ชีวิตตั้งแต่การทำเกษตรกรรมการเกณฑ์ทหารการเสียภาษีไปจนถึงมารยาทในการเข้าเฝ้าและที่โหดเหี้ยมที่สุดคือระบบความรับผิดชอบร่วมกันหากทหารคนหนึ่งหนีทัพ
เพื่อนทหารในหมวดเดียวกันต้องรับโทษประหาร หากชาวบ้านคนหนึ่งก่อกบฏเพื่อนบ้านในละแวกเดียวกันต้องถูกประหาร7 ชั่วโคตรระบบนี้คือสุดยอดแห่งจิตวิทยาการปกครองครับเพราะมันเปลี่ยนให้ประชาชนทุกคนกลายเป็นสายลับที่คอยจับตาดูซึ่งกันและกันโดยอัตโนมัติคุณไม่ต้องจ้างสายลับให้เปลืองเงินคลังเลยเพราะความกลัวตายจะบีบบังคับให้เพื่อนบ้านต้องรายงานความผิดปกติของกันและกันความกลัวได้แทรกซึมลงไปในอากาศที่ผู้คนหายใจแทรกซึมลงไปในทุกสายตาที่มองสบกันไม่มีใครกล้าปริปากวิจารณ์ราชสำนักไม่มีใครกล้าซ่องสุมกำลังเพราะพวกเขารู้ดีว่ากำแพงมีหูประตูมีช่องและคมดาบของกษัตริย์พร้อมจะบั่นคอพวกเขาและครอบครัวได้ทุกเมื่อในท้องพระโรงอิงเจิ้งได้เปลี่ยนรูปแบบการประชุมขุนนางใหม่ทั้งหมดขุนนางที่เคยยืนเถียงกันหน้าดำหน้าแดงเพื่อแย่งชิงความดีความชอบบัดนี้ต้องยืนก้มหน้าสงบนิ่งเหงื่อเย็นเยียบไหลซึมแผ่นหลังพระองค์จะประทับอยู่บนบัลลังก์เบื้องสูงซ่อนพระพักตร์ไว้หลังม่านมุกปล่อยให้ความเงียบเข้าครอบงำท้องพระโรงเมื่อพระองค์ตรัสถามข้อราชการพระองค์ไม่ได้ต้องการคำแนะนำแต่พระองค์ต้องการบทสรุปที่ปฏิบัติได้จริงขุนนางคนใดที่รับปากว่าจะทำภารกิจให้สำเร็จหากทำได้ตามที่พูดจะได้รับรางวัลเป็นทองคำและที่ดินอย่างมหาศาลแต่หากทำพลาดหรือผลลัพธ์ไม่ตรงตามที่ลั่นวาจาไว้แม้แต่กระเบียดนิ้วเดียวบทลงโทษมีเพียงสถานเดียวคือความตายนี่คือระบบรางวัลและการลงทันที่ทำงานอย่างเที่ยงตรงประดุจตราช่างทองคำอิงเจิ้งได้ลบคำว่าข้อแก้ตัวหรือเหตุสุดวิสัยออกไปจากพจนานุกรมของรัฐฉินอย่างถาวรท่านผู้ฟังครับการจัดระเบียบความคิดเช่นนี้ทำให้กลไกของแคว้นฉินมีประสิทธิภาพสูงลิบลิ่วขุนนางทำงานถวายหัวแม่ทัพวางแผนการรบอย่างรัดกุมที่สุดเพราะเดิมพันของพวกเขาไม่ใช่แค่ตำแหน่งหน้าที่แต่คือชีวิตของคนทั้งตระกูลรัฐฉินได้กลายร่างเป็นเครื่องจักรสงครามขนาดยักษ์ที่ฟันเฟืองทุกชิ้นขบประสานกันอย่างสมบูรณ์แบบโดยมีพลังงานขับเคลื่อนหลักคือความกลัวแต่ในขณะที่เครื่องจักรสังหารแห่งรัฐกำลังทำหน้าที่ของมันอย่างแข็งขันเรากลับมามองที่ตัวของผู้คุมเครื่องจักรกันบ้างครับการต้องสวมบทบาทเป็นมหาเทพผู้ไร้ความปราณีตลอดเวลามันส่งผลกระทบต่อจิตใจของอิงเจิ้งอย่างไรคำตอบคือมันคือการฆ่าตัวตนในความเป็นมนุษย์ของพระองค์ทิ้งไปอย่างสิ้นเชิงครับเพื่อที่จะเป็นกฎหมายที่เดินได้เพื่อที่จะเป็นศูนย์กลางของความกลัวที่ทุกคนต้องสิโรราบอิงเจิ้งต้องลอกคราบความอ่อนแอความเห็นอกเห็นใจและความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ทิ้งไปพระองค์ไม่อนุญาตให้ตัวเองมีความรักไม่อนุญาตให้ตัวเองมีเพื่อนสนิทและไม่อนุญาตให้ตัวเองแสดงความเศร้าโศกเสียใจให้ใครเห็นบรรยากาศในตำหนักที่ประทับส่วนพระองค์ในยามค่ำคืนจึงกลายเป็นสถานที่ที่หนาวเหน็บและอ้างว้างที่สุดในแผ่นดินกษัตริย์ผู้กุมชะตาคนนับล้านต้องบรรทมลืมตาโพลงอยู่ท่ามกลางความมืดมิดทรงสดับฟังเสียงลมพัดผ่านระเบียงด้วยความระแวดระวังแม้แต่สนมกำนันที่เข้ามารับใช้ใกล้ชิดพระองค์ก็ไม่เคยมอบหัวใจให้เพราะบทเรียนจากนางเจ้าจีสอนให้รู้ว่าสตรีก็สามารถเป็นยาพิษที่ร้ายแรงที่สุดได้เช่นกันอิงเจิ้งได้เรียกหรอครับพระองค์ยอมสละความสุขส่วนตัวยอมสละความอบอุ่นของครอบครัวยอมแบกรับตราบาปของทรราชผู้กระหายเลือดเพียงเพื่อแลกกับเป้าหมายเดียวที่ยิ่งใหญ่เกินกว่ามนุษย์ยุคก็นั้นจะจินตนาการถึงนั่นคือเป้าหมายในการรวมแผ่นดินจีนให้เป็นหนึ่งเดียวประยุติสงครามที่ยืดเยื้อมานานกว่า500 ปีและสถาปนาราชวงศ์ที่จะอยู่ยงคงกระพันไปนับหมื่นปีจิตวิทยาของมหาราชผู้นี้จึงไม่ใช่จิตวิทยาของคนบ้าอำนาจแต่เป็นจิตวิทยาของผู้เสียสละสูงสุดพระองค์เสียสละความเป็นมนุษย์ของตนเองเพื่อสร้างระเบียบใหม่ให้กับโลกและเมื่อการจัดระเบียบความคิดภายในเสร็จสมบูรณ์เมื่อโครงสร้างแห่งความกลัวถูกวาดไว้ในใจอย่างชัดเจนแล้วก็ถึงเวลาที่อิงเจิ้งจะต้องนำพิมพ์เขียวแห่งอำนาจนี้ไปทดสอบกับความเป็นจริงบททดสอบแรกของระเบียบใหม่นี้จะพุ่งเป้าไปที่กลุ่มอำนาจเก่าที่ยังหลงเหลืออยู่ในราชสำนักกลุ่มคนที่ยังคงยึดติดกับธรรมเนียมเดิมๆและคิดว่ากษัตริย์หนุ่มยังคงมีความเมตตาหลงเหลืออยู่
เตรียมพบกับการเชือดไก่ให้ลิงดูที่ดุดันที่สุดการประกาศใช้มาตรการ Zero Tolerance ขั้นเด็ดขาดที่จะทำให้ขุนนางทั้งแผ่นดินต้องลงไปหมอบกราบแทบพระบาทด้วยความสั่นสะท้านในพาร์ทต่อไปของการทดสอบความเด็ดขาดครับ ท่านผู้ฟังครับ เมื่อพิมพ์เขียวแห่งความระแวงถูกจัดระเบียบจนกลายเป็นระบบกฎหมายที่ไร้หัวใจ บัดนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่กษัตริย์หนุ่มอิงเจิ้งจะทรงนำเครื่องจักรแห่งความกลัวนี้ออกมาใช้งานจริงในหน้าประวัติศาสตร์ นี่คือพาร์ทที่ดุเดือดบีบคั้นและแสดงให้เห็นถึงความอัจฉริยะแกมเลือดเย็นของผู้นำในการล้างบางขั้วอำนาจเก่า โดยที่พระองค์ไม่ต้องออกแรงส่งทหารไปทำสงครามกลางเมือง แต่ใช้อาวุธที่เรียกว่าระบบกฎหมายและมาตรการไร้ความปราณี หรือ Zero Tolerance บทขยี้ศัตรูให้ยอมสยบแทบพระบาท ภายหลังจากการประหารชีวิตเล่าไอและการเนรเทศพระมารดาเจ้าจีออกจากเมืองหลวงบรรยากาศในนครเสียนหยางตึงเครียดจนถึงขีดสุดขุนนางเก่าแก่ในราชสำนักโดยเฉพาะพรรคพวกสายตรงของหลี่ปู้เหวยและกลุ่มราชวงศ์ดั้งเดิมต่างพากันนั่งไม่ติดพื้นพวกเขารู้ดีว่าพายุร้ายกำลังจะมาเยือนแต่สิ่งที่พวกเขาคาดไม่ถึงคืออิงเจิ้งจะไม่ใช้วิธีกวาดล้างแบบไร้เหตุผลเพราะการทำเช่นนั้นจะทำให้พระองค์กลายเป็นกษัตริย์ทรราชในสายตาประชาชนสิ่งที่อิงเจิ้งทำกลับเป็นการตั้งบรรทัดฐานใหม่แห่งความภักดีที่ไม่มีใครกล้าปฏิเสธยุทธวิธีแรกที่กษัตริย์หนุ่มทรงงัดออกมาใช้คือการประกาศใช้กฎหมายควบคุมขุนนางอย่างเข้มงวดชนิดที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์รัชฉินพระองค์ทรงสั่งตรากฎหมายที่ระบุว่าขุนนางทุกคนต้องรายงานทรัพย์สินรายงานจำนวนค่ารับใช้ในคฤหาสน์และรายงานการติดต่อปฏิสัมพันธ์กับบุคคลภายนอกแคว้นอย่างละเอียดหากผู้ใดปกปิดหรือรายงานเท็จแม้เพียงนิดเดียวจะถือว่ามีโทษฐานสุมหัวกบฏและต้องระวางโทษประหารชีวิตทั้งตระกูลกฎหมายข้อนี้คือการหว่านแหจับตาขั้วอำนาจเก่าโดยตรงครับท่านผู้ฟังขุนนางสายหลี่ปู้เหวยที่เคยร่ำรวยจากการค้าขายและระบบอุปถัมภ์ต่างพากันหน้าถอดสีเพราะคฤหาสน์ของพวกมันแต่ละหลังมีค่ารับใช้นับร้อยมีบัณฑิตในอนัตนับพันการประกาศกฎหมายข้อนี้บังคับให้พวกมันต้องเลือกระหว่างการยอมคายความลับทั้งหมดออกมาให้กษัตริย์ล่วงรู้หรือการเสี่ยงหัวหลุดจากบ่าหากคิดจะปกปิดแต่สิ่งที่พีคที่สุดและเป็นการทดสอบความเด็ดขาดครั้งประวัติศาสตร์คือเหตุการณ์ที่มีขุนนางใจกล้าจำนวน27คนพยายามจะใช้หลักศีลธรรมเข้ามาต่อรองกับอำนาจรัฐขุนนางกลุ่มนี้มองว่าการที่อิงเจิ้งสั่งเนรเทศพระมารดาเจ้าจีไปกักขังไว้ในวังนอกเมืองและสั่งประหารชีวิตทารกแฝด2 คนซึ่งเป็นน้องชายต่างบิดาเป็นการกระทำที่เหี้ยมโหดไร้มนุษยธรรมและผิดหลักความกตัญญูอย่างร้ายแรงพวกเขากลัวว่าหากกษัตริย์หนุ่มเดินบนเส้นทางนี้ต่อไปแคว้นฉินจะกลายเป็นดินแดนแห่งอสูรกายที่ไม่มีใครยอมสวามิภักดิ์ขุนนางทั้ง27คนจึงได้ร่วมกันลงชื่อในฎีกาอ้อนวอนขอให้กษัตริย์ทรงเห็นแก่สายเลือดทรงอภัยโทษให้พระมารดาและนำพระนางกลับคืนสู่เมืองหลวงพวกมันคิดว่าการรวมตัวกันของขุนนางผู้ใหญ่จำนวนมากขนาดนี้จะช่วยเป็นเกราะกำบังให้กษัตริย์ต้องยอมถอยซ้ายถอยขวาบ้างพวกมันคิดว่าอิงเจิ้งยังคงเป็นเด็กหนุ่มคนเดิมที่ยังมีความรู้สึกผิดชอบชั่วดีหลงเหลืออยู่แต่นี่คือความผิดพลาดเชิงกลยุทธ์ที่ร้ายแรงที่สุดในชีวิตของพวกมันครับเพราะพวกมันไม่เข้าใจเลยว่าอิงเจิ้งในวันนี้ได้ฆ่าเด็กหนุ่มคนนั้นทิ้งไปเรียบร้อยแล้วในเช้าวันถัดมาท้องพระโรงแห่งนครเสียนหยางเงียบกริบราวกับไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆอาศัยอยู่อิงเจิ้งประทับนิ่งอยู่บนบัลลังก์มังกรพระหัตถ์ถือฎีกาฉบับนั้นไว้แววตาคู่นั้นไม่ได้โกรธแค้นไม่ได้ดุดันแต่มันว่างเปล่าและเย็นเยียบจนขุนนางที่ยืนอยู่ข้างล่างสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของความตายที่อบอวลขึ้นมากษัตริย์หนุ่มทอดพระเนตรมองขุนนางทั้ง27คนทีละคนช้าๆนิ่งๆราวกับกำลังบันทึกรายชื่อของพวกมันลงในบัญชีหนังหมาจากนั้นพระองค์ทรงโยนฎีกาฉบับนั้นลงบนพื้นและตรัสด้วยน้ำเสียงที่เรียบเฉยแต่ดังกึกก้องไปทั่วท้องพระโรงว่าพวกเจ้าบอกว่าข้าไร้ความกตัญญูอย่างนั้นหรือ
พวกเจ้าเอาคำว่าศีลธรรมมาสั่งสอนข้าในวันที่ราชสำนักเกือบจะพังทลายด้วยน้ำมือของคนเหล่านั้นอย่างนั้นหรือข้าจะบอกอะไรให้พวกเจ้าฟังในแผ่นดินฉินแห่งนี้ไม่มีสิ่งใดอยู่เหนือกฎหมายและไม่มีสิ่งใดอยู่เหนืออำนาจของข้าใครที่กล้าเอาความรู้สึกส่วนตัวมาอยู่เหนือความอยู่รอดของรัฐใครที่กล้าท้าทายราชองค์การของข้ามันผู้นั้นก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตอยู่บนแผ่นดินนี้อีกต่อไปสิ้นเสียงตรัสทหารองครักษ์เสื้อเหล็กนับร้อยนายพุ่งตัวเข้ามาในท้องพระโรงทันทีจับกุมตัวขุนนางทั้ง27 คนล็อกคอลากออกไปกลางลานกว้างหน้าพระราชวังท่ามกลางเสียงร้องอ้อนวอนขอชีวิตเสียงกรีดร้องด้วยความตื่นตระหนกของขุนนางที่เหลือแต่ไม่มีปาฏิหาริย์ใดๆเกิดขึ้นทั้งสิ้นอิงเจิ้งสั่งลงทันขุนนางทั้ง27 คนโดยวิธีที่โหดเหี้ยมที่สุดเพื่อเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดูพระองค์สั่งให้เพชฌฆาตทำการรูดหนังถลกเนื้อของพวกมันออกทั้งเป็นในขณะที่ยังมีสติอยู่เสียงร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดแสนสาหัสของคุณนางเหล่านั้นดังกึกก้องยาวนานหลายชั่วโมงเลือดสีแดงฉานไหลนองเต็มลานหินอ่อนกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งไปทั่วชั้นบรรยากาศหลังจากที่พวกมันสิ้นใจตายด้วยความทรมานขั้นสูงสุดอิงเจิ้งสั่งให้นำซากศพที่ไร้ผิวหนังเหล่านั้นไปเสียบประจานเรียงรายไว้ริมกำแพงหน้าประตูพระราชวังเพื่อให้ขุนนางทุกคนที่เดินเข้าออกประตูนี้ในทุกๆวันได้เห็นได้กลิ่นและได้ตระหนักรู้ลงไปในกระดูกดำว่านี่คือจุดจบของคนที่บังอาจเอาคำว่าคุณธรรมมาท้าทายอำนาจรัฐท่านผู้ฟังครับลองคิดดูเถิดว่ามาตรการ Zero Tolerance นี้มันส่งผลกระทบเชิงจิตวิทยาต่อขุนนางที่เหลืออย่างไรในวันถัดมายามที่ขุนนางก้าวเท้าผ่านประตูวังพวกเขาต้องเดินผ่านซากศพ27 ศพที่กำลังเน่าเปื่อยมีหนอนชอนชัยและมีนกแร้งรุมถึงเนื้อกลิ่นเหม็นเน่าของเนื้อต้มเศษมนุษย์ลอยปะทะจมูกของพวกเขาทุกเช้ามันคือการเตือนสติในรูปแบบที่ทรงพลังที่สุดว่าบัดนี้กษัตริย์ของพวกเขาไม่ใช่เพียงแค่ผู้ปกครองธรรมดาแต่คือมัจจุราชที่พร้อมจะพรากชีวิตและล้างตระกูลของพวกเขาได้ทุกเมื่อหากขยับตัวผิดพลาดแม้เพียงก้าวเดียวเครือข่ายอำนาจเก่าของหลี่ปู่เหวยที่เคยเหิมเกริมเคยคิดว่าตนเองมีอิทธิพลล้นฟ้าบัดนี้พังทลายลงในเชิงจิตวิทยาอย่างสิ้นเชิงไม่มีใครกล้าสบตาอิงเจิ้งไม่มีใครกล้าจับกลุ่มซุบซิบไม่มีใครกล้าแม้แต่จะกระแอมไอในท้องพระโรงทุกคนกลายเป็นเพียงหุ่นยนต์ที่คอยรับคำสั่งและทำตามหน้าที่อย่างเคร่งครัดที่สุดความจงรักภักดีที่เกิดขึ้นในราชสำนักฉินเวลานั้นไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยความรักแม้แต่น้อยแต่มันถูกขับเคลื่อนด้วยความกลัวตายที่ฝังลึกถึงขีดสุดและนี่แหละคือความสำเร็จเชิงยุทธศาสตร์ของอิงเจิ้งพระองค์ทรงใช้ความตายของคน27 คนเพื่อแลกกับการสยบขุนนางนับพันและรวมศูนย์อำนาจทั้งหมดกลับมาอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์แต่เพียงผู้เดียวอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเมื่อปัญหาภายในขุนนางระดับล่างถูกปราบจนราบคาบมาตรการ Zero Tolerance นี้ก็พร้อมแล้วที่จะเดินทางไปถึงเป้าหมายสุดท้ายเป้าหมายที่ใหญ่ที่สุดและเป็นรอยต่อสำคัญที่จะเปิดฉากยุคสมัยใหม่ของแคว้นฉินนั่นคือการจัดการกับตัวของอัครมหาเสนาบดีหลี่ปู่เหวยอิงเจิ้งยืนมองซากศพหน้าประตูวังด้วยแววตาที่เรียบเฉยทรงตระหนักดีว่าบัดนี้ข้ายากลแห่งความกลัวของพระองค์สมบูรณ์แบบแล้วและคนต่อไปที่จะต้องเดินเข้าสู่กับดักนี้ก็คือชายผู้ที่เคยสร้างพระองค์ขึ้นมานั่นเองโปรดติดตามบทสรุปของการส่งไม้ต่อแห่งอำนาจและจุดเริ่มต้นของการก้าวเข้าสู่สมรภูมิระดับโลกในพาร์ทสุดท้ายครับและก่อนจะเข้าสู่ช่วงถอดรหัสท่านผู้ฟังท่านใดอยากสนับสนุนเราสามารถกดจอยเป็นสมาชิกหรืออุดหนุนสินค้าแนะนำใต้คลิปได้เลยนะครับ
ท่านผู้ฟังครับกลิ่นคาวเลือดของขุนนางทั้ง 27 คนที่ถูกถลกหนังหน้าพระราชวังอาจจะจางหายไปตามกาลเวลาซากศพของพวกมันอาจจะถูกนกแร้งจิกกินจนเหลือเพียงกระดูกและถูกปัดกวาดทิ้งไปแต่มรดกทั้งความทรงจำและความหวาดกลัวที่ฝังรากลึกลงไปในจิตวิญญาณของชาวแคว้นฉินทุกคนจะดำรงอยู่ต่อไปชั่วกลปาวสานเมื่อเราเดินทางมาถึงบทสรุปของเหตุการณ์ความวุ่นวายที่เริ่มต้นจากความคาวโลกีในวังหลังลุกลามกลายเป็นการกบฏแย่งชิงบัลลังก์และจบลงด้วยการกวาดล้างที่เหี้ยมโหดที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์มันย่อมก่อให้เกิดคำถามโตๆที่ท้าทายมโนสำนึกของนักศึกษาประวัติศาสตร์และผู้นำในทุกยุคทุกสมัยครับว่าแท้จริงแล้วสิ่งที่อิงเจิ้งทำลงไปทั้งหมดนั้นมันคือความเหี้ยมโหดของทรราชผู้กระหายเลือดหรือมันคือความเข้มแข็งที่จำเป็นอย่างยิ่งยวดในการกอบกู้และรวบรวมแผ่นดินที่แตกแยกมานานกว่า500 ปีให้เป็นหนึ่งเดียวหากเรามองด้วยแว่นตาของนักศิลธรรมมองด้วยบรรทัดฐานของปรัชญาขงจื้อที่เชิดชูความเมตตาปราณีและความกตัญญูเป็นที่ตั้งภาพลักษณ์ของอิงเจิ้งในเวลานี้ย่อมไม่ต่างอะไรกับอสูรกายจากขุมนรกพระองค์เนรเทศมารดาแท้ๆสั่งทุบตีทารกไร้เดียงสาจนตายขถุงกระสอบและสั่งทรมานขุนนางผู้มีความหวังดีจนขาดใจตายอย่างป่าเถื่อนนี่คือพฤติกรรมของมนุษย์ที่สูญเสียสามัญสำนึกทางศีลธรรมไปจนหมดสิ้นแต่ท่านผู้ฟังครับประวัติศาสตร์ไม่เคยถูกขับเคลื่อนด้วยความเมตตาและการสร้างชาติก็ไม่เคยถูกสร้างขึ้นด้วยคำสวดมนต์ลองถอดแว่นตาของนักศิลธรรมออกแล้วสวมแว่นตาของสถาปนิกผู้สร้างรัฐสวมแว่นตาของชายที่ต้องยืนอยู่บนจุดสูงสุดของยุคสมัยที่โหดร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติยุคจ้านกัวคือยุคที่แผ่นดินจีนแตกออกเป็น7 แว่นแคว้นมหาอำนาจตลอดระยะเวลาหลายร้อยปีที่ผ่านมามีสงครามเกิดขึ้นนับครั้งไม่ถ้วนทหารหลายล้านคนต้องตายคาสนามรบซากศพกองเป็นภูเขาเลือดไหลเป็นสายน้ำพ่อต้องฝังศพลูกภรรยาต้องกลายเป็นม่ายเด็กกำพร้าเดินเร่ร่อนอดอยากเต็มแผ่นดินความพินาศย่อยยับระดับนี้มันเกิดจากอะไรครับมันเกิดจากการที่ไม่มีผู้นำคนใดเลยในประวัติศาสตร์ที่มีความเด็ดขาดและมีอำนาจมากพอที่จะยุบรวมกติกาของโลกให้เป็นหนึ่งเดียวทุกแคว้นต่างอ้างสิทธิ์อ้างความชอบธรรมและอ้างคุณธรรมในการเข็นฆ่ากันเองอิงเจิ้งในวัย 22 พรรษาทรงมองทะลุภาพลวงตาของคุณธรรมจอมปลอมเหล่านั้นพระองค์ทรงตระหนักแจ้งว่าหากต้องการจะยุติวงจรนองเลือดที่ยาวนานกว่า500 ปีนี้ให้เด็ดขาดพระองค์ไม่สามารถเป็นกษัตริย์ที่ดีในสายตาของทุกคนได้พระองค์ต้องยอมสละภาพลักษณ์ของกษัตริย์ผู้ทรงธรรมยอมแบกรับคำสาปแช่งและตราบาปของความโหดร้ายไว้แต่เพียงผู้เดียวเพื่อสร้างมหาอำนาจที่แข็งแกร่งจนไม่มีใครกล้าต่อก่อนเปรียบเสมือนหมอศัลยกรรมที่กำลังเผชิญหน้ากับคนไข้ที่มีบาดแผลเน่าเฟะจนติดเชื้อในกระแสเลือดหากหมอมัวแต่สงสารคนไข้ไม่กล้าลงมีดตัดแขนขาทิ้งเพราะกลัวคนไข้จะเจ็บปวดสุดท้ายคนไข้คนนั้นก็ต้องตายทั้งตัวสำหรับอิงเจิ้งแผ่นดินจีนในยุคจ้านกัวก็คือคนไข้ที่กำลังเน่าตายและตัวพระองค์เองก็คือหมอศัลยกรรมที่ต้องถือมีดสลบอาบยาพิษพระองค์จำต้องลงมีดเฉือนเนื้อร้ายทิ้งอย่างเลือดเย็นที่สุดไม่ว่าเนื้อร้ายก้อนนั้นจะเป็นกบฏเหล้าไอเป็นขุนนาง27 คนหรือแม้แต่สายสัมพันธ์ฉันแม่ลูกของพระองค์เองก็ตามความเหี้ยมโหดที่โลกประณามแท้จริงแล้วมันคือต้นทุนขั้นต่ำที่ผู้นำต้องจ่ายเพื่อแลกกับการสร้างความเป็นปึกแผ่นระดับมหาภาคสิ่งที่อิงเจิ้นทำไม่ใช่การฆ่าเพื่อสนองตัณหาความสะใจแบบคนวิกลจริตแต่เป็นการฆ่าเพื่อสร้างระบบพระองค์ใช้ความตายอันน่าสยดสยองเป็นเครื่องมือสื่อสารเชิงสัญลักษณ์ที่ทรงพลังที่สุดส่งข้อความไปถึงขุนนางทุกคนในแคว้นฉินและส่งคำเตือนข้ามพรมแดนไปถึงกษัตริย์อีก6 แคว้นที่เหลือว่าบัดนี้แคว้นฉินไม่ได้ถูกปกครองด้วยธรรมเนียมเก่าที่ย่อหย่อนอีกต่อไปแต่ถูกปกครองด้วยกฎเหล็กที่เฉียบขาดและไม่มีข้อยกเว้นสำหรับมนุษย์หน้าไหนทั้งสิ้น
ระบบ Zero Tolerance หรือมาตรการไร้ความปราณีได้เปลี่ยนสภาพราชสำนักที่เคยเต็มไปด้วยการแบ่งพรรคแบ่งพวก การทุจริต และการช่วงชิงผลประโยชน์ ให้กลายเป็นเครื่องจักรกลของรัฐที่ทำงานประสานกันอย่างสมบูรณ์แบบ ขุนนางทุกคนไม่กล้ากังฉิน แม่ทัพทุกคนไม่กล้าขัดคำสั่ง ทุกองคาพยพของรัฐถูกบีบอัดด้วยแรงดันแห่งความกลัวจนหลอมรวมกลายเป็นอาวุธทำลายล้างทรงอานุภาพที่สุดเท่าที่โลกเคยรู้จัก ดังนั้นหากเราวิเคราะห์ลึกลงไปถึงแก่นแท้ของจิตวิทยาผู้นำอิงเจิ้งไม่ได้เลือกที่จะเป็นคนโหดร้าย แต่พระองค์เลือกที่จะเสียสละความเป็นมนุษย์ของตนเอง พระองค์ยอมสละความรัก ความผูกพัน ความอบอุ่น และความไว้ใจทั้งหมดที่มี โยนมันทิ้งลงไปในกองเพลิงแห่งอำนาจ เพื่อแลกกับความเด็ดขาดที่จะนำพารัฐฉินไปสู่เป้าหมายสูงสุด การกระทำของพระองค์จึงไม่ใช่ความบ้าคลั่ง แต่คือความเข้มแข็งที่โดดเดี่ยวที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์มนุษยชาติ แต่ท่านผู้ฟังครับ แม้ว่าบัดนี้ขุนนางในราชสำนักจะถูกสยบจนหมอบราบคาบแก้ว แม้ว่าระบบกฎหมายจะถูกบังคับใช้อย่างเข้มงวดจนไม่มีใครกล้าหายใจดัง แต่ในเงามืดของนครเสียนหยางยังมีบุรุษผู้หนึ่งที่ยังคงทอดเงาทับราชบัลลังก์ของพระองค์อยู่ บุรุษผู้เป็นต้นตอของเล่ห์กลคาวโลกีทั้งหมด บุรุษผู้กุมเครือข่ายอำนาจมหาศาลที่ซ่อนตัวอยู่เบื้องหลังความหวาดกลัว ใช่แล้วครับ ผมกำลังพูดถึงอัครมหาเสนาบดีหลี่ปู้เหวยสำหรับอิงเจิ้งการจะสถาปนาตนเองเป็นมหาราชผู้มีอำนาจเบ็ดเสร็จอย่างแท้จริงนั้นจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยตราบใดที่หลี่ปู้เหวยยังคงมีลมหายใจและมีตำแหน่งในราชสำนักหลี่ปู้เหวยไม่ใช่แค่นักการเมืองแต่เขาคือสัญลักษณ์ของยุคสมัยเก่ายุคสมัยที่อำนาจรัฐถูกซื้อขายประดุจสินค้ายุคสมัยที่กษัตริย์ถูกสร้างขึ้นมาโดยพ่อค้าผู้ร่ำรวยตราบใดที่หลี่ปู้เหวยยังยืนอยู่ตรงนั้นมันจะคอยย้ำเตือนคนทั้งแผ่นดินเสมอว่าบัลลังก์มังกรที่อิงเจิ้งนั่งอยู่แท้จริงแล้วถูกปูลาดด้วยเงินทองของตระกูลหลี่และที่สำคัญที่สุดหลี่ปู้เหวยคือคนที่รู้ความลับอันดำมืดทุกอย่างในชีวิตของกษัตริย์หนุ่มอิงเจิ้งรู้ดีว่าการจัดการกับพยัคฆ์เฒ่าผู้นี้ไม่สามารถใช้วิธีลากตัวมาตัดหัวหน้าวางแบบขุนนางทั่วไปได้เพราะบารมีของหลี่ปู้เหวยนั้นอย่างรากลึกเกินไปหากหักด้ามพร้าด้วยเข่าแขวนฉินอาจลุกเป็นไฟด้วยสงครามกลางเมืองของจริงการปะทะกันที่กำลังจะเกิดขึ้นจึงเป็นการปะทะกันทางจิตวิทยาทางสติปัญญาและทางยุทธศาสตร์การเมืองขั้นสูงสุดมันคือการดวลกันระหว่างพ่อค้าผู้ปราดเปรื่องที่สุดกับกษัตริย์ที่เลือดเย็นที่สุดและในจังหวะที่อิงเจิ้งกำลังต้องการหมากตัวใหม่ที่คมกริบพอจะมาเจาะทะลวงทำลายเครือข่ายของหลี่ปู้เหวยสวรรค์ก็ได้ส่งบุรุษผู้หนึ่งก้าวเข้ามายืนอยู่ตรงหน้าพระพักตร์บุรุษผู้มีแววตาซ่อนเร้นความทะเยอทะยานมีสติปัญญาล้ำลึกเกินมนุษย์และมีความเชื่อมั่นในระบอบอำนาจเบ็ดเสร็จยิ่งกว่าใครในแผ่นดินบุรุษผู้นั้นคือหลี่ซือการโคจรมาพบกันของกษัตริย์ผู้กระหายการรวบรวมแผ่นดินอย่างอิงเจิ้งและกุนซืออัจฉริยะสายดาร์กอย่างหลี่ซือคือจุดเริ่มต้นของพายุลูกใหม่ที่จะพัดทำลายล้างทุกสรรพสิ่งให้ราบเป็นหน้ากลองหลี่ซือจะเข้ามาเป็นมันสมองให้กับเครื่องจักรสังหารแห่งรัฐฉินเขาจะเข้ามาเขียนกฎหมายที่บีบรัดคอหอยศัตรูและเขาจะเป็นผู้ส่งมอบหอกเล่มสุดท้ายที่จะทิ่มแทงทะลุหัวใจของอัครมหาเสนาบดีหลี่ปู้เหวยท่านผู้ฟังครับรอยต่อของยุคสมัยกำลังส่งเสียงลั่นเปรี้ยการเปลี่ยนผ่านอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดกำลังจะเปิดฉากขึ้นเมื่อกิตติศัพท์ความโหดเหี้ยมของอิงเจิ้งถูกพิสูจน์แล้วในเหตุการณ์กบฏเล่าไอบัดนี้สายตาของพญามังกรกำลังจับจ้องไปที่เหยื่อรายต่อไปเหยื่อที่มีขนาดใหญ่ที่สุดและมีบุญคุณล้นฟ้าที่สุดหลี่ปู้เหวยจะเอาตัวรอดจากคมดาบที่มองไม่เห็นนี้ได้อย่างไรเขาจะใช้กลยุทธ์อะไรในการรักษาชีวิตและสมบัติของตระกูลที่สั่งสมมาทั้งชีวิต
และหลี่ซือกุนซือหน้าใหม่จะงัดฎีกาสถานแผ่นดินฉบับใดมาโน้มน้าวให้กษัตริย์หนุ่มยอมถอนรากถอนโคนอดีตผู้มีพระคุณอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดความขัดแย้งที่เต็มไปด้วยเหลี่ยมเล่ห์เพทุบายการหักหลังและปรัชญาการปกครองที่แสนจะมืดมิดกำลังรอคอยท่านอยู่ในตอนต่อไปครับเตรียมตัวพบกับวาระสุดท้ายของพ่อค้าผู้พลิกฟ้าคว่ำดินและการผงาดขึ้นของกุนซือผู้บงการโลกในมหากาพย์เลียดก๊ก EP 34 หลี่ซือกุนซือพลิกแผ่นดินและจุดจบตำนานหลี่ปู้เหวยโปรดเตรียมหัวใจของท่านให้พร้อมเพราะสัจธรรมแห่งอำนาจที่เรากำลังจะชำแหละในตอนหน้านั้นมันบาดลึกและเลือดเย็นเกินกว่าที่ประวัติศาสตร์กระแสหลักเคยเล่าขานไว้มากมายนักหากท่านต้องการดำดิ่งสู่คัมภีร์ลี้ลับและกลยุทธ์ที่หาอ่านจากที่ไหนไม่ได้สนับสนุนเราได้ที่ปุ่มจอยหรือดูสินค้าแนะนำใต้คลิปแล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของมหากาพย์นี้ไปกับเราครับ